เข้าสู่การถ่ายทอดสดผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เราติดตามการเดินทางของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะที่ได้เดินทางมายังจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในช่วงของชายแดนไทยกัมพูชานะคะและหารือประเด็นสำคัญในพื้นที่ค่ะโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่1รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วให้การต้อนรับนะคะโดยการประชุมในวันนี้นะคะก็จะมีการพูดคุยถึงผลกระทบจากมาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาค่ะรวมถึงมาตรการเยียวยาการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอาชญากรรมข้ามชาติค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะโดยในวันนี้นะคะการเดินทางของท่านนายกเนี่ยนอกจากที่จะมากันที่โรงเรียนอารัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วนะคะก็มีไปอีกหลายๆจุดเลยนะคะรวมทั้งหมด5จุดค่ะในวันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปนะคะก็คือจากจุดแรกนะคะเป็นโรงเรียนอารัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็จุดที่2นะคะก็จะเป็นการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บริเวณด่านชายแดนค่ะเป็นการพบปะกับประชาชนผู้ประกอบการแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณบริเวณด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะคะโดยที่หน้าด่านนี้นะคะท่านนายกก็จะไปพักรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะคะที่ห้องประชุมด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะหลังจากนั้นนะคะช่วงเวลา 13 นาฬิกาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีจะเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารณกองร้อยทหารพรานที่ 1202นะคะและจุดต่อไปนะคะจุดที่ 4ก็จะไปพบปะเยี่ยมครูนักเรียนนะคะที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1ค่ะและจุดสุดท้ายนะคะก่อนเดินทางกลับก็จะแวะเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอาสารักษาดินแดนและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนะคะซึ่งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสมาชิกอาสารักษาดินแดนและชุดชรบนะคะมีความสำคัญมากๆค่ะถือว่าเป็นด่านแรกนะคะเป็นด่านชุมชนค่ะทางจังหวัดสระแก้วเองก็จะให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ส่วนนี้มากๆนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนแรกเลยที่จะช่วยในการเป็นหูเป็นตานะคะตรวจตราความไม่สงบต่างๆความผิดปกติต่างๆในพื้นที่ค่ะโดยก็จะมีการจัดเวรนะคะในการที่จะออกตรวจตราความเรียบร้อยต่างๆในหมู่บ้านนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยกันดูแลพื้นที่จังหวัดสระแก้วของเราค่ะคุณผู้ฟังโดยจังหวัดสระแก้วนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะก็มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่จะมีการผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะจากการเข้มงวดนะคะที่จะเดินทางเข้าออกด่านพรมแดนค่ะและตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังจะเดินทางมาถึงที่ห้องประชุมโสดนะคะห้องประชุมโสด6ของโรงเรียนอารัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคณะหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดสระแก้วค่ะก็ลงพื้นที่นะคะในการให้การต้อนรับคณะของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านชวเนศยิ้มประเสริฐนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการค่ะอันนี้นะคะก็ตามที่ได้เห็นนะคะเป็นรถของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะนายอันสิทธิ์นะคะก็จะเดินทางมาด้วยในวันนี้นะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงมาตรการในการเยียวยาดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะในเรื่องของการปิดด่านชายแดนค่ะตอนนี้คณะก็เตรียมนะคะที่ทยอยเดินทางมาถึงกันเรื่อยๆแล้วนะคะสักครู่หนึ่งนะคะท่านนายกก็จะมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็ทางจังหวัดสระแก้วนะคะก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคึกคักกันสักนิดหนึ่งนะคะก็จะมีทั้งนักข่าวนะคะทั้งจากส่วนกลางมาแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะมีการพูดคุยกับท่านรองชวเนศยิ้มประเสริฐของเราด้วยนะคะก็มีการไปรายงานตัวนะคะเพื่อที่จะพูดคุยถึงมาตรการในวันนี้ค่ะที่เราจะมีการพูดคุยประชุมปรึกษาหารือกันนะคะโดยหัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะก็จะมีเรื่องของ
ข้อมูลผลกระทบนะคะจากมาตรการปิดจุดผ่านแดนชายแดนไทยกัมพูชาค่ะรวมไปถึงการเสนอข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติค่ะและก็การนำเสนอมาตรการในการช่วยการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรและแนวทางการช่วยเหลือผู้ประกอบการเกษตรนะคะนำเสนอโดยนายวุฒิไกรหลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะและส่วนของการนำเสนอมาตรการของกระทรวงมหาดไทยในการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดจุดผ่านแดนชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะก็จะมีการนำเสนอด้วยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะท่านนายกก็กำลังเดินทางเข้าสู่ห้องประชุมโสด6โรงเรียนอรัญญประเทศนะคะก็มีทั้งเจ้าหน้าที่นะคะทหารตำรวจการนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวจำนวนมากเลยค่ะในช่วงนี้ที่จะติดตามทำข่าวนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็เรียกว่าคึกคักกันเลยนะคะสำหรับที่จังหวัดสระแก้วในวันนี้ค่ะโดยวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะลงมาพูดคุยนะคะถึงปัญหาของเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะคะที่ได้มีการมอบหมายไว้ให้นะคะว่าอยากจะให้เรียกว่าเสริมเข้มเลยนะคะในเรื่องของชายแดนกัมพูชาค่ะในการสกัดนักเล่นคุมเส้นทางบินตัดเน็ตตัดน้ำคว่ำบาตรฟอกเงินระงับการส่งออกน้ำมันและไฟฟ้านะคะเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนนะคะก็ได้มีแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีออกมานะคะว่าภายหลังจากการเป็นประธานการประชุมติดตามมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ร่วมแถลงข่าวอาชญากรรมข้ามชาติโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกณัฐวงศ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะถึงการประกาศยกระดับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยที่ไทยเนี่ยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติค่ะซึ่งจากข้อมูลของ UN หรือสหประชาชาตินะคะเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลกซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติซึ่งมีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทต่อปีนะคะอันนี้เป็นข้อมูลของ UN นะคะคุณผู้ชมคะก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกค่ะว่าประเทศไทยโดยหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยงานค่ะทั้งกระทรวงดีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศก็เร่งดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดนนะคะก็จะมีมาตรการในการเข้มงวดควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดน7จังหวัดห้ามรถยนต์บุคคลเข้าออกนะคะยกเว้นกรณีที่มีเหตุจำเป็นนะคะถ้าอย่างน้องๆนักเรียนนะคะก็ยังอนุญาตให้เข้าออกได้แล้วก็รวมไปถึงผู้ป่วยด้วยนะคะการจับจ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็ยังอนุโลมให้อยู่บ้างนะคะตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในภายในห้องประชุมนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มาถึงแล้วก็เข้าไปรับฟังการบรรยายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะนายปริญญาโพธิสัตย์ค่ะที่กำลังรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะตอนนี้นะคะก็คือทางจังหวัดสระแก้วเองเนี่ยก็มีการเข้มงวดทางด้านของด่านชายแดนเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเรียกว่าเป็นขานรับกับนโยบายนะคะการสั่งการ7ด้านรับสถานการณ์โลกในวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทั้งเรื่องของด้านความมั่นคงนะคะแล้วก็มีในเรื่องของด้านชายแดนด้วยนะคะสระแก้วเป็นที่ตั้งของกองทัพ3นะครับฝูงบินโดรนของกองทัพอากาศที่อำเภอวัฒนาค่ะและช่วงนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านติดตามบรรยากาศภายในห้องประชุมกันสักครู่หนึ่งค่ะคนเปื้อนทุ่นระเบิดอยู่ตลอดแนว165กิโลแต่เป็นบางจุดนะครับในขณะเดียวกันเรายังมีศูนย์บริการพาสปอร์ตนะครับโดยกรมการกงสุลตั้งอยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะครับโดยความเมตตาของนายกเศรษฐานะครับที่ได้
มอบหมายให้กรมการกงสุลพิจารณาตั้งขึ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่ทำพาสปอร์ตในด้านของความสัมพันธ์นะครับระหว่างประเทศเรามีการประชุมร่วมผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วผู้ว่าการจังหวัดบันเตียนเวียนเจยแล้วก็ผู้ว่าสระแก้วกับพัทบองอยู่เสมอนะครับในก่อนหน้านี้นะครับเรามีการประชุมร่วมผู้ว่าการจังหวัดชายแดนทั้ง2ประเทศนะครับโดย7จังหวัดชายแดนของไทยนะครับร่วมกับ7จังหวัดชายแดนของกัมพูชาซึ่งมีมท.1นะครับของทั้ง2ฝั่งเป็นประธานร่วมนะครับแล้วก็มีการสลับกันเป็นเจ้าภาพนะครับนอกจากนั้นเรายังมีการประชุม RBC นะครับหรือ Regional Border Committee นะครับซึ่งมีท่านแม่ทัพภาค1นะครับกับท่านแม่ทัพภูมิภาคที่5ของกัมพูชาเนี่ยเป็นประธานร่วมกันนะครับก็สลับกันเป็นเจ้าภาพเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของจังหวัดสระแก้วนะครับที่เป็นความสำคัญนอกจากนั้นนะครับความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์จังหวัดสระแก้วนะครับมีความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชาในฐานะที่จังหวัดสระแก้วเป็นที่ตั้งของสถานกงสุลใหญ่กัมพูชาในประเทศไทยนะครับอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะครับแล้วทางกัมพูชามีแผนที่จะตั้งกงสุลใหญ่เพิ่มขึ้นที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับอันนี้เป็นแผนในอนาคตของเขานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะครับหรือเป็นเกตเวย์ที่จะเข้าไปสู่ประเทศกัมพูชานะครับทางทิศตะวันตกของเขาครับซึ่งเกตเวย์ตรงนี้นะครับสามารถจะเข้าไปในปอยเป็ดนะครับซึ่งเป็นแหล่งคาสิโนโรงแรมขนาดใหญ่นะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนข้อมูลว่าณขณะนี้ที่ปอยเป็ดเนี่ยมีคาสิโนขนาดใหญ่ถึง9แห่งนะครับมีใบอนุญาตคาสิโนในปอยเป็ดถึง33ใบอนุญาตนะครับอันนี้เป็นฐานหลักในการทำเรื่องเศรษฐกิจแบบคาสิโนของเขานะครับแล้วก็ในฐานะที่ปอยเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับหรือเป็นท้องถิ่นที่เทียบกับของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานครหรือพัทยานะครับมีผู้ว่ากรุงปอยเป็ดบริหารต่างหากนะครับแยกจากผู้ว่าการจังหวัดบันเตียนเวียนเจยนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับมาจากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาโดยตรงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับประเด็นที่3นะครับเป็นเส้นทางเชื่อมโยงนะครับไปที่กัมพูชาในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับก็คือจังหวัดเสียมราชนั้นเป็นที่ตั้งของนครวัดนครธมนะครับซึ่งปัจจุบันเขาได้เปิดสนามบินใหม่ขึ้นนะครับเป็นสนามบินอินเตอร์เนชั่นแนลเพื่อรองรับการมาเที่ยวที่นครวัดนครธมและการเข้ามาที่คาสิโนที่จังหวัดปอยเป็ดนะครับที่เมืองปอยเป็ดนะครับซึ่งในข้อมูลแล้วเนี่ยในกัมพูชาไม่ได้มีคาสิโนทุกเมืองนะครับเขาจะอนุญาตเป็นบางเมืองนะครับอย่างเช่นในพนมเปญสีนุวิวนะครับหรือที่ปอยเป็ดจะเป็นแหล่งคาสิโนใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชานะครับก็เลยเปิดสนามบินอินเตอร์เนชั่นแนลเข้ามานะครับซึ่งในการนี้นะครับทางท่านอดีตท่านนายกเศรษฐาก็ได้อนุเคราะห์ให้ตั้งสถานกงสุลใหญ่ของไทยขึ้นนะครับที่เมืองเสียมราชด้วยนะครับซึ่งเมื่อตั้งแล้วเสร็จแล้วมีท่านกงสุลนะครับไปประจำอยู่แล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับประการต่อไปนะครับเป็นช่องทางการค้าทางบกซึ่งมีวัดชายแดนนะครับติดนะครับโดยมีมูลค่าโดยรวมประมาณ100,000 ล้านยุคโควิดครับเป็นตั้งนะครับ call center scammer นะครับทั้งหลายนะครับที่เข้ามาดำเนินการนะครับรวมทั้งเว็บพนันออนไลน์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ข้อมูลที่ได้ทราบก็คือดำเนินการโดยคนจีนคนไทยนะครับแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งย้ายฐาน call center มาจากฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในก่อนหน้าสถานการณ์มีการใช้ไฟและอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยเป็นหลักขออนุญาตกราบเรียนถึงผลกระทบของการหลังสถานการณ์หลังมาตรการต่างๆนะครับด้านคนนะครับก็มีการเดินทางเข้าออกตามที่ทุกท่านทราบนะครับข่าวอยู่แล้วนะครับในกลุ่มของนักเรียนนะครับขณะนี้ก็ยังมีไปกับ500คนประมาณนะครับต่อวันซึ่งนักเรียนที่ไปกับนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนว่ากลุ่มที่เดินทางข้ามกลับไปเรียนที่ฝั่งกัมพูชาจะเป็นลูกหลานของผู้ค้าที่อยู่ในตลาดโรงเกลือนะครับก็จะข้ามไปเรียนส่วนที่ข้ามมานะครับก็ค่อนข้างจะเป็นลูกหลานของคนมีฐานะนะครับก็จะมาเรียนที่โรงเรียนอรัญแห่งนี้ก็มีนะครับโรงเรียนเอกชนที่เปิดที่อรัญญประเทศก็มีนะครับโดยรวมแล้วประมาณ500คนผู้ป่วยที่คงค้างแล้วเคยกลับเรียนท่านนายกไปแล้วนะครับขณะนี้มีผู้ป่วยคงค้างอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสระแก้วเนี่ยประมาณโดยรวมประมาณ400คนเป็นผู้ป่วยในนะครับส่วนผู้ป่วยนอกก็มีเป็นหลักพันนะครับต่อวันนะครับประเด็นปัญหาสำคัญ
นะครับที่ได้รับผลกระทบคือแรงงานตามมาตรา 64 นะครับคงค้างที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยประมาณ 13,000 คนนะครับที่จันทบุรีมากที่สุดนะครับ 24,000 นะครับและที่ตราดนะครับประมาณ 1,000 คนรวมแล้ว3จังหวัดมีแรงงานตามมาตรา 64 คือแรงงานข้ามชาตินะครับที่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในหรือแรงงานภาคการเกษตรเนี่ยประมาณ 38,000 คนนะครับซึ่งก็ต้องมีกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาในกลุ่มนี้ต่อไปนะครับในเรื่องของรถกับสินค้านะครับมีใบส่งออกนะครับที่ยังส่งออกไม่ได้เนี่ยค้างอยู่ประมาณ200กว่าใบนะครับแล้วก็ใบขนประมาณรวมแล้วเป็นเนี่ยค้างอยู่ประมาณ200กว่าใบล้านนะครับแล้วก็ใบขนประมาณ100 ล้านรวมแล้วเป็นเนี่ยค้างอยู่ประมาณ200กว่าใบล้านนะครับแล้วก็ใบขนประมาณ100 ล้านรวมแล้วเป็นเนี่ยค้างอยู่ประมาณ200กว่าใบล้านนะครับแล้วก็ใบขนประมาณรวมแล้วเป็นเนี่ยค้างนำเข้า200กว่าประเภทประมาณ 7,000 คันต่อวันนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับของจังหวัดสระแก้วนะครับก็ยังมีกลุ่มบัญชีม้าอยู่นะครับแล้วมีการเบิกถอนเงินสดนะครับซึ่งเป็นผลผลิตนะครับผลประกอบการจากการทำ call center การทำการพนันออนไลน์นะครับในส่วนของไฟฟ้านะครับที่เป็นประเด็นนะครับทางกัมพูชาได้ตัดออกทั้งหมดแล้วนะครับจำนวน5จุดนะครับซึ่งมูลค่าส่งออกไฟฟ้าเนี่ยโดยประมาณรวมแล้วประมาณปีละ 1,800 ล้านนะครับทั้งภูมิภาคและฝ่ายผลิตนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตขณะนี้ตัดหมดแล้วนะครับหรือไม่มีการเชื่อมสัญญาณทางฝั่งกัมพูชานะครับประการสำคัญที่เคยกลับเรียนท่านนายกเมื่อคราวที่แล้วคือเรื่องของเสาสัญญาณนะครับเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับมีการอนุญาต77เสานะครับและยังไม่ได้รับอนุญาตอีก65เสาซึ่งทางจังหวัดจะได้ให้ทางองค์กรปกครองถิ่นดำเนินการเพราะว่าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในการอนุญาต ให้ติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับข้อสังเกตนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตจากจังหวัดสระแก้วนะครับที่เผชิญกับสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับก็คือ1สินค้าเกษตรนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังนะครับซึ่งมีมูลค่านำเข้าช่องทางสระแก้วโดยประมาณปีละ 10,000 ล้าน นะครับประการนี้เนี่ยต้องกราบเรียนโดยว่าไม่กระทบกับเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ถ้าเราลดการนำเข้าเนี่ยมันก็ทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับการซื้อเข้าไปในโรงผลิตนะครับก็มีข้อเสนอนะครับจากจังหวัดนะครับจากตัวแทนเกษตรกรว่ารัฐบาลเนี่ยควรทบทวนการกำหนดโควต้านำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าควรจะให้เข้าโรงงานละเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องควรจะไปพิจารณานะครับเพราะว่ามันจะกระทบต่อราคาในประเทศนะครับประการที่2ที่ผมกล่าวเรียนว่ามีศูนย์บริการพาสปอร์ตในระยะหลังจากมาตรการนะครับมีการทำพาสปอร์ตมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะวันละสูงสุดเนี่ยประมาณ200เล่มนะครับจากปกติ 30-40 เล่มนะครับซึ่งข้อมูลในทางลับก็คือพวกที่กลุ่มที่ทำพาสปอร์ตเนี่ยก็จะเดินทางโดยท่าอากาศยานนะครับออกไปที่สนามบินพนมเปญนะครับแล้วก็สนามบินที่เสียมราชที่ผมได้กราบเรียนนะครับเพื่อที่จะเดินทางย้อนกลับมาที่ปอยเป็ดทำงานที่คาสิโนหรือมาเล่นการพนันหรือมาทำออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นนะครับจากข้อมูลที่ผิดปกตินะครับประการที่3ขออนุญาตกราบเรียนนะครับนี่เป็นเรื่องกราบเรียนท่านพิจารณานะครับว่าการเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งไทยเราได้มีมติครม.ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับที่เราเรียกว่า re-entry นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราต้องเก็บเขาคนละ 1,000 บาทนะครับในข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ล่าสุดนะครับเราไม่ได้เก็บเขาเนี่ยนะครับยกเว้นเป็นเงินถึงประมาณ74ล้านบาทนะครับจากจำนวนคนกัมพูชาที่กลับไปแล้วเรายกเว้นให้เขานะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอนะครับจากหลายๆภาคส่วนบอกว่าในส่วนนี้เราไม่ยกเว้นได้ไหมนะครับและได้นำเงินงบประมาณตรงนี้กลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับถึงสงกรานต์ละนะครับก็เท่ากับปีละประมาณ50ล้านบาทนะครับประการต่อไปคือเรื่องของอันนี้ผมขออนุญาตกลับเรียนเสนอนะครับเราควรชะลอนะครับหรือยกเลิกท่านผู้ว่าขออนุญาตโทษทีค่ะท่านผู้ว่าช่วยอธิบายเรื่องของเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังในห้องในแบบพาสปอร์ตกับเรื่องของบอร์เดอร์ค่ะจะได้เผื่อสื่อมวลชนฟังด้วยเลยสั้นๆก็ได้ค่ะเอาความเรื่องนี้ เรื่องของความแตกต่างระหว่างพาสปอร์ตกับ border pass นะครับก็คือ
พาสปอร์ตเราเป็นที่รู้จักกันเป็นการทั่วไปอยู่แล้ว border เนาะไม่ใช่ boarding pass ครับ border นะครับ ส่วน border pass เนี่ยจะเป็นหนังสือเดินทางสำหรับเข้าออกสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่ติดกันชายแดนกับต่างประเทศนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น border pass นะครับซึ่ง border pass เนี่ยจะออกได้ต่อเมื่อย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในจังหวัดไม่น้อยกว่า6 เดือนนะครับถึงจะมีคุณสมบัติที่จะทำ border pass ได้นะครับแล้ว border pass เนี่ยก็ใช้เหมือนกับพาสปอร์ตทุกประการนะครับแต่ต่างกันก็คือต้องเป็นคนในจังหวัดนะครับแล้วก็สามารถจะทำพาสปอร์ตได้ต่างหากอีกด้วยนะครับซึ่งการใช้ border pass ข้ามแดนเนี่ยจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกกับพื้นที่นะครับกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งเราก็มี border pass ฝั่งกัมพูชาก็มี border pass นะครับดังนั้นคนที่ไปกลับทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ border pass นะครับเพราะว่าราคาถูกกว่าพาสปอร์ตเล่มละ200 บาทนะครับก็อยู่ปั๊มจนหมดทุกหน้าเลยมาใช้ได้ถ้าเข้าออกด้วยใช้ได้ประมาณ6 เดือนนะครับเพื่อทำใหม่นะครับมีระยะเวลาจำกัดอยู่ที่เดินทางเข้าออกบ่อยครั้งแค่ไหนนะครับอันนี้การใช้เอกสารข้ามแดนนะครับซึ่งในข้อตกลงไทยกัมพูชาใช้เอกสารข้ามแดน2 ประเภทนะครับใช้ border pass กับ passport นะครับที่เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับขออนุญาตการเรียนให้เข้าใจนะครับเขาให้สื่อออกประเด็นข้อเสนอต่อไปของจังหวัดนะครับเห็นควรยกเลิกหรือชะลอกิจกรรมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา 75 ปีออกไปนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราครบ 75 ปีของความสัมพันธ์ ค่ะคุณผู้ฟังคะก็เป็นบรรยากาศในห้องประชุมนะคะที่มีการหารือกันในประเด็นต่างๆในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบมาตรการปิดจุดผ่านแดนชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่นำเสนอโดยนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้มีการรายงานนะคะถึงเรื่องผลกระทบนะคะที่ทางหน้าด่านจังหวัดสระแก้วนะคะที่ด่านคลองลึกเนี่ยจะเห็นหลักๆเลยนะคะว่ามีน้องๆนักเรียนนะคะที่ใช้บริการในการข้ามด่านมาเรียนในช่วงที่เป็นการจำกัดการเดินทางเข้าออกของคนในพื้นที่นะคะก็จะเรียกว่ามีนักเรียนกว่า500 คนค่ะที่เดินทางเข้าออกไปเรียนนะคะบางทีน้องๆที่อยู่ในตลาดโรงเกลือเนี่ยก็เดินทางข้ามกลับไปเรียนที่ฝั่งประเทศกัมพูชานะคะหรือว่าน้องๆทางฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยก็เดินทางข้ามมาเรียนในโรงเรียนเอกชนของจังหวัดสระแก้วก็มีนะคะก็วันละประมาณถึง500 คนค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ป่วยค่ะก็ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศนะคะแล้วก็จะในละแวกนี้ก็จะมีโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะคะก็จะมีผู้ป่วยในนะคะที่ยังอยู่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ400 คนค่ะแล้วก็ผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD เนี่ยประมาณ 1,000 คนต่อวันเลยนะคะสำหรับสถานการณ์การเดินทางเข้ามารักษาในของจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งนอกจากนี้นะคะก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะคะโดยพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาค1ค่ะก็เดี๋ยวก็จะมีการนำเรียนให้ท่านนายกได้ทราบนะคะถึงสถานการณ์ของชายแดนสระแก้วค่ะและนายเอกพงษ์ริ่มเจริญผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะค่ะและช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมในห้องประชุมแล้วนะคะเดี๋ยวทางเพจกรมประชาสัมพันธ์ค่ะขออนุญาตจบไลฟ์กันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะในการลงพื้นที่ตรวจราชการของท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงที่2กันต่อค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ